สำหรับตอนที่2นะคะเราจะทำกราฟ titration อันดับแรกสิ่งที่สำคัญคือการเตรียมอิเล็กโทรดนะคะสำหรับใช้ในการตรวจหาค่า pH นะคะซึ่งอุปกรณ์จะวางอยู่ในท่านี้เบื้องต้นนะคะเริ่มต้นโดยที่โปรบของมันนะคะจะจุ่มอยู่ในสารละลายนะคะตอนคุณเก็บคุณก็ต้องเก็บให้มันอยู่ในจุ่มอยู่ในสารละลายด้วยนะคะอิเล็กโทรดทีนี้ให้เอาออกมานะคะวิธีการคือให้ค่อยๆหมุนนะคะออกมาหมุนออกมาหลังจากนั้นนะคะล้างนะคะในการล้างอิเล็กโทรดนะคะให้ใช้ขวดน้ำกลั่นนะคะฉีดล้างรอบๆนะคะแล้วก็หลังจากนั้นใช้ทิชชู่ซับเล็กน้อยนะคะปกติแล้วการใช้ pH meter นะคะเราจะทำการ calibrate นะคะเดี๋ยวคุณได้ไปเรียนในlab ของเคมีวิเคราะห์เนาะในที่นี้อาจารย์สอนแค่การเอาอิเล็กโทรดนะคะใส่ลงไปในชุดการทดลองนะคะที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะการเซตนะคะให้นักศึกษาจุ่มอิเล็กโทรดนะคะลงไปในสารละลายที่เราเตรียมได้ทีนี้สารละลายนะคะที่เราเตรียมได้เนี่ยในภาชนะจะเป็นบิ๊กเกอร์นะคะไพเป็ดมาลานิกแอซิดนะคะลงไป50 ml แล้วก็เติมโทษค่ะ20 ml แล้วก็เติมน้ำกลั่นลงไป50 ml แล้วใส่แมกเนติกบาร์นะคะลงไปด้วยนะคะเห็นไหมขาวๆนะคะคล้ายเม็ดพารานะคะลงไปด้วยแล้วก็วางลงที่แมกเนติกสเตอร์เลอร์นะคะแล้วก็เตรียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ใส่ในบิวเลตนะคะด้วยนะคะเช็คอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะทีนี้สิ่งที่จะต้องระวังนะคะสำหรับการเซตอุปกรณ์ในการทำการไตรเทชันโดยใช้ pH meter แล้วก็มีทั้งแมกเนติกบาร์คือคุณจะต้องระวังไม่ให้โปรบของpH meter นะคะไปกระแทกกับแมกเนติกบาร์นะคะฉะนั้นเวลาคุณเปิดเครื่องเวลาคุณจะให้แมกเนติกสเตอร์เลอร์ทำงานนะคะคุณเช็คนิดนึงว่ามันเคลื่อนที่อยู่ห่างจากโปรบหรือยังนะคะแต่ว่าจะต้องจุ่มอยู่ในสารละลายด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณจะต้องให้มันจุ่มอยู่ในสารละลายแล้วก็ห่างออกไปนิดนึงเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือระวังอย่าให้มีฟองอากาศด้วยนะคะเพราะถ้ามีฟองอากาศค่าที่อ่านได้ pH ก็จะไม่ถูกต้องนะคะค่า pH ไม่ถูกต้องโอเคนะคะหลังจากนั้นนะคะให้คุณเติมอินดิเคเตอร์ลงไปจำได้ไหมคราวแรกนู้นนะคะคุณทำการไตรเตรตโดยใช้บิวเลตเนาะไตรเตรตโดยตรงระหว่างสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์กับสารละลายมาโลนิกแอซิดนะคะเราใช้อินดิเคเตอร์2ตัวอินดิเคเตอร์ที่ใช้คือเมทิลเรสกับฟีนอลคาลีนนะคะทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคุณจะทำการตรวจวัดสีของสารละลายที่คุณเติมอินดิเคเตอร์แล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะในระหว่างที่คุณเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ในระหว่างทำการทดลองนะคะการหยดเหมือนเดิมนะคะเติมประมาณ3 หยดนั้นสีของสารละลายที่คุณได้จะสีเหมือนเดิมเนาะตอนนี้นะคะ pH ที่คุณอ่านได้นะคะเบื้องต้นนะคะตอนนี้นะอยู่ที่ประมาณนะคะจันปรับนี่นิดนึงประมาณ3.13 นะคะ pH นะคะแล้วก็ตอนนี้คือเรายังไม่ได้ใส่สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปเลยสีสารละลายเป็นสีชมพูนะคะแล้วหลังจากนั้นการปล่อยนะคะคราวแรกที่คุณทำการทดลองนะปริมาตรของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะที่เปลี่ยนที่ทำให้สารละลายเปลี่ยนสีมันอยู่ที่ประมาณ10 ml และจุดยุติที่2เนาะที่คุณเห็นเนี่ยก็อยู่ที่ปริมาตรประมาณ20 ml เพราะฉะนั้นในการที่จะปล่อยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์คราวนี้นะคะเราจะใส่ในช่วงประมาณ5 ml แรกเนี่ยเราจะใส่ทีละ1เพราะเรารู้ว่ามันยังอยู่ไกลจากจุดยุติจุดที่1แล้วพอมันใกล้กับจุดยุติที่1นะคะประมาณ5 ml เนี่ยเราจะปล่อยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ทีละ 0.5 ml นะคะพอคุณเห็น
สีหลังจากนั้นมันเปลี่ยนแปลงเห็นเฉดสีมันเปลี่ยนแปลงปุ๊บหลังจากนั้นคุณก็ปล่อยสารลงไปทีละ1 ml เหมือนเดิมพอประมาณ15นะคะปริมาตรโซเดียมไอออกไซด์ประมาณ15หลังจากนั้นคุณค่อยๆปล่อยสารละลายโซเดียมไอออกไซด์นะคะลงไปเดือน 0.5 ไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เปลี่ยนเฉดอีกครั้งหนึ่งซึ่งจุดนี้จำได้ไหมคราวที่แล้วที่คุณทำเนาะมันจะเปลี่ยนจากสารละลายสีเหลืองเป็นสารละลายออกส้มๆชมพูนะเป็นจุดที่2สิ่งที่คุณจะได้คือในระหว่างที่ทำการทดลองคือคุณจะได้ปริมาตรผลการทดลองนะคะคุณจะได้ปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์อีกอันนึงคือ pH นะคะที่คุณเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ปริมาตรต่างๆแล้วคุณได้ข้อมูลทั้งหมดนี้เอาไปพลอตกราฟเป็นกราฟไทเทชันระหว่างมาโลนิกแอซิดกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นี่ดูอาจารย์จะทำให้ดูทีให้ดูก่อนนะคะการปล่อยนะคะแรกเลยนะคะ1 ml นะคะของโซเดียมไฮดรอกไซด์ pH ที่เกิดขึ้นนะคะลองดูนะคุณสังเกตว่าค่ามันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะเดี๋ยวอาจารย์หมุนแม่ติดปานิดนึงช่วงแรกๆก็จะยังไม่ค่อยสูงเนาะนี่อาจารย์ปล่อยต่อไปอีกนะคะและคุณบันทึกนะคะหลังจากนั้นคุณก็ปล่อยตอนนี้ pH กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆตอนนี้ที่5นะคะหลังจากนั้นพอเริ่มหลังจาก5 ml ของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วคุณจะปล่อยทีละ 0.5 สังเกตนะคะค่าจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทีละ 0.5 นะตอนนี้มาอยู่ที่6นะคะดูสังเกตนะคะสีของมันเฉดมันเริ่มเปลี่ยนละเห็นหรือเปล่าเฉดมันเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะซึ่งการปล่อยสารละลายของเราตอนนี้มันก็ใกล้กับ10นะคะสังเกตนะเมื่อกี้เป็นสีชมพูใช่ไหมคะตอนนี้มันจะออกสีส้มๆนิดนึงเนาะอันนี้สีที่คุณเห็นที่ปริมาตรประมาณ10นะคะหลังจากนี้อาจารย์จะปล่อยนะเห็นปะสีมันเปลี่ยนแล้วเนาะนะคะอันนี้เป็นจุดยุติที่1โดยประมาณคุณจะได้เห็นแนวโน้มนะว่า pH ของสารละลายจะประมาณไหนนะคะต่อไปเราจะปล่อยทีละ1นะสีที่เห็นจะเป็นสีส้มเนาะนะคะไปเรื่อยๆอันนี้อาจารย์ปล่อยไปเรื่อยๆคุณก็ปล่อยไปเรื่อยๆตามปริมาตรที่อาจารย์แนะนำนะแล้วก็บันทึกผลเล่าผลนั้นไปทำนะตอนนี้อาจารย์ปล่อยไปเรื่อยๆก่อนนะคะก็จะได้สีเหลืองเมื่อกี้นี้เนาะหลังจากนี้เป็นสีเหลืองๆหน่อยเนาะพอเหลืองๆหลังจากนั้นเรารู้ว่ามันใกล้แล้วอาจารย์ก็จะปล่อยทีละ 0.5 นะคะอันนี้เราจะเริ่มจากที่ปริมาตรประมาณ15เนาะโดยประมาณนะคะ
นี่ในการปล่อยคุณอย่าลืมนะปล่อยสารละลายทีละ 0.5 ก็จริงแต่ว่าคุณจะต้องทิ้งไว้แป๊บนึงนะคะให้ pH meter อ่านค่าคงที่ก่อนนะแล้วคุณค่อยบันทึกค่านั้นลงไปนะแต่นี่การทำให้คุณเห็นแนวโน้มสีนะคะและ pH ที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะเนี่ยนะตอนนี้มันเกิน20 ml เป็นนิดนึงนะคะแล้วก็คุณจะเห็นว่าเฉดถัดไปคือจุดยุติที่2จะประมาณนี้นะคะแล้วก็คุณก็จะทำการทดลองต่อไปเรื่อยๆจาก21เนี่ยนะคะทำไปเรื่อยๆทีนี้เราบอกว่าพอหลังจากคุณทำได้ที่จุดใกล้กับจุดยุติที่2แล้วคุณก็ทำทีละปล่อยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะทีละ1 ml ไปอีก5 ml นะคะก็ดูว่าpH ค่าที่อ่านได้เป็นอย่างไรนะคะทีนี้สิ่งที่คุณได้จากการทดลองเมื่อกี้นี่เนาะคุณบันทึกปริมาตรแล้วก็ pH ที่อ่านได้จาก pH meter ค่าที่คุณได้คุณจะมีข้อมูลนะคะทีนี้คุณเอาพล็อตกราฟวิธีการพล็อตกราฟนะคะคุณจะพล็อตกราฟนะคะระหว่าง pH นะคะของสารละลายเมื่อคุณเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ปริมาตรต่างๆนั้นโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่คุณใส่แรกๆนะคุณใส่ทีละ1 ml ใช่ไหมคะพอคุณใส่ทีละ1 ml ปุ๊บคุณก็ดูว่า1 ml pH อ่านได้เท่าไหร่2 ml 2 ml pH ได้เท่าไหร่3 ml pH เท่าไหร่ไปเรื่อยๆนะพอ5หลังจากนั้นคุณหลังจาก5เนี่ยคุณจะเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ทีละ 0.5 ใช่ไหมคะค่าคุณจะถี่หน่อยเนาะแต่เพราะว่าคุณต้องการค่านี้เพื่อที่จะหาจุดยุตินะคะจุดสมมูลนะคะเราจะเรียกจุดสมมูลละในอนาคตในสำหรับกราฟการไดเรตเนาะนะคะไปเรื่อยๆพอใกล้ๆ10อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เนาะมันจะค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะนะคะค่า pH เนาะเพิ่มไปหลังจากนั้นพอหลังจาก10ประมาณ11ปุ๊บคุณก็เริ่มปล่อยไปเรื่อยๆนะคะทีละ 0.5 นะคะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอใกล้ๆ20ปุ๊บนะคะคุณจะเห็นว่าค่ามันจะค่อนข้างโดดเนาะสูงไปเรื่อยๆพอหลังจากประมาณ21เป็นต้นไปนะคะหลังจากนี้เนี่ยจุดที่คุณจะได้เนี่ยมันจะค่อนข้างคงที่ละหลังจากนั้นคุณอาจจะปล่อยทีละ1 ml ก็ได้นะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าใครไม่สะดวกอาจจะปล่อยทีละ 0.5 ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วแต่คุณสะดวกหลังจากนั้นพอคุณได้ผลการทดลองปุ๊บคุณจะพล็อตกราฟเป็นรูปนี้เนาะแล้วคุณจะหาจุดสมมูลที่1และจุดสมมูลที่2นะคะโดยวิธีการหาเส้นสัมผัสนะคะวิธีการคือคุณหาเส้นสัมผัสจุดเริ่มแรกตรงนี้เนาะเป็นเส้นสัมผัสที่1แล้วก็ถัดไปเป็นเส้นสัมผัสที่2เนาะคุณหาจุดกึ่งกลางของเส้นสัมผัสนั้นนะไอ้วิธีการหาตรงนี้ฉันคิดว่าคุณได้เรียนจากตอนที่คุณทำเรียนในเลคเชอร์แล้วเนาะนั้นคุณหาจุดกึ่งกลางระหว่าง2เส้นนี้นะคะแล้วก็คุณก็ลากเส้นต่อจุดนี้ไปตัดกับเส้นกราฟที่ตรงไหนคุณก็ลากลงมาที่กราฟปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะคุณก็จะได้จุดสมมูลที่1เป็นปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะแล้วก็จุดที่2คุณก็ทำเหมือนเดิมนะคะก็คือทำขีดเส้นนะคะสัมผัสกับกราฟด้านนี้นะคะแล้วก็ด้านบนเนาะเส้นสัมผัสนะคะแล้วก็หาจุดกึ่งกลางเหมือนเดิมนะคะจุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้ประมาณตรงนี้เนาะ2จุดแล้วก็ลากเส้นต่อกันแล้วคุณก็ลากมาที่ปริมาตรนี้เป็นปริมาตรของจุดสมมูลที่2นะคะ pH อยู่ที่ไหนคุณก็ลากไปตัดกับแกน pH นะคะส่วนการหา Ka1 กับ Ka2 นะคะ Ka1 กับ Ka2 Ka1 คุณก็หาจากปริมาตรที่จุดสมมูลที่1นะคะปริมาตรของมันหาร2ได้เท่าไหร่คุณก็ไปหาปริมาตรตรงนั้นสมมุติว่าประมาณ10เงี้ยนะคะก็คือประมาณ5เนาะครึ่งนึงก็ประมาณ5คุณก็ลากเส้นไปพอคุณลากเส้นไปสัมผัสกับกราฟเสร็จปุ๊บให้คุณลากขนานแกน x นะคะไม่ใช่ลากตามแนวของกราฟ pH ที่คุณอ่านค่าได้นะให้ขนานแกน x คุณก็จะได้pKa1 แล้วก็คุณก็แอนติล็อกคุณก็ได้ค่า Ka1 นะคะจุดที่2ก็เหมือนกันคุณเอาปริมาตร2กับ1นะคะลบกันหาร2หลังจากนั้นคุณก็ได้ค่าเท่าไหร่คุณก็เอาบวกกับปริมาตรที่จุดสมมูลที่1เนาะบวกไปสมมุติว่าคุณหารแล้วได้5สมมติตรงนี้เป็น10ใช่ไหมคุณก็เป็น15คุณก็ลากเส้นขึ้นไปนะคะแล้วก็ลากขนานแกน x เหมือนเดิมนะคะคุณจะได้ pKa2 แล้วก็แอนติล็อกคุณก็จะได้ค่า Ka2 นะคะแล้วก็คุณเอาไป
วิจารณ์ไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับผลการทดลองสีอินดิเคเตอร์ที่คุณใช้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร pH ที่ได้เป็นอย่างไรหรือแม้กระทั่งความข้นของสารละลายในการทดลองคุณจะมีเรื่องของการคำนวณความข้นของสารละลายมาลงด้วยเนาะแล้วก็ความข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็ไปดูสมการเคมีของการเกิดปฏิกิริยาแล้วก็คำนวณตามหลักที่เราเคยเรียนกันมา